มาสบายดีทุกท่านพี่น้องบรรยากาศย้ำข้าวค้ำวันนี้เยี่ยมแหลมทะเลภาคใต้นครศรีธรรมราชเนี่ยมาลาหากินคือเก่าวันนี้มานอยู่ได้วันนี้ก็ได้ปลากระบอกทั้งนั้นนี่หมานมานี่ปลาทูแก้ปลาทูทั้งหมดมานี่โอ้บรรยากาศคนกระตกสีคึ้มนี่นะยูทูบเบอร์เพิ่นต้นลั่งต้นไหลยืมท้องปลากินปลาดิบอย่างนั้นดิเช่นี่พูดในภาษาญี่ปุ่นนะบรรยากาศริมทะเลหาดทรายใต้นครศรีโอ้ได้ชื่อล้อลากเอาบ้านเดียวได้เครื่องกระถังไอ้เก็บกู้บ้านนี้รอบต่อไปอ่ะดิโอ้แต่เพิ่นมาละมาโลดจะมันเป็นอะไรเพิ่นนี่กระบอกทั้งเพ่เลยมานี่จะก้าวไม่ได้ปรากฏพี่น้องเอ้ยจะก้าวปรากฏเป็นอะไรนี่เอาปากกระบอกบ้านนี้จุดของแท้ต้องมีโลโก้อันนี้นะอะไรไฟฟ้าตัวนี้ของแท้เอ็ดจุ๊บปะอะไรตอนนี้มันยังมีวิทย์อยู่ของแท้เป็นไรคนนะสัมภาษณ์เพิ่งก่อนเป็นไรมื้อนี้มันชุดเยอะนะมื้อนี้ถือว่าโอเคเนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็บอลลุกประจมมื้อนี้ถือว่าธรรมดาอยู่มื้อนี้ไปลงอันนี้บัดนี้เอาฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปนะพี่น้องนะเก็บปลาด้วยข่าวก่อนเชื่อคำที่เขาพูดได้อ๋อกระบอกปลานะครับมัดพอดีมืดเลยเขาปิดมันนี่นะอย่าไปช่วยไอ้เงินเลยโอนมาตอนนี้โอ้ปลาเสืออ๋อต้องยอมใจเขาบานนี่ตะเล่าดังแล้วบานที่มาโอนดังลากกันสบายอีเตอร์ไม่ปีเลยปากกระบอกทั้งหมดตอนนี้นะแจงเลยปิดวันนี้นะนอดอยู่พี่น่าตะเล่าชุดเต้นนะมานอดอยู่พี่ปากกระซ่ามาเอ้ยแม่ปากกระเบนเอ้ยโอ้เดี๋ยวนี้มีหลายปากกระบอกเนาะปากกระเบนนี่แหละขึ้นมาอย่างนี้น่ะปากกระเบนได้แล้วหน้าตามทะเลนี่ปลาหางแง่ปลาหางแย่มากเองนะพี่เลิศพี่นั่นแหละปลากระเบนแกปากกระบอกทั้งหมดตอนนี้เจอทีมงานนี่แห้งพยศเหมือนนี้ป้าโพดเลยวันนี้โคป่าอีเลยปิดอันนี้แกะขี้ดินด้วยกันเนาะเอาจัดไปพอดีปิดนี่นะเทงคืนเลยโอ้โอ้จัดไปรอบดึกปากกระบอกทั้งหมดนี่นะกำลังแบ่งเด็กผู้ปั่นกันเยอะโฮมแล้วทางโฮมเลยของแท้ได้พอรออยู่เป็นเลยเนาะปลาไหลไฟฟ้าช็อตแท้ไรจะการรอบดึกปากกระบอกนะก็แบ่งปากกระบอกก่อนนี่ปลาตัวนี้จะเอิญปลาพี่จังเขาเอิญปลาลังเขียวเขาเอิญเดี๋ยวปลาเท่าเขาเอิญ
อันนี้น่าจะเป็นปลาเกล็ดเล็บนี่ปลากระบอกจะชดเลยได้ปลากระบอกฮะมีเนอะทะเลทางนี้กำลังย่างมันนี่กินแบบสดเลยมันนี่ก็ไปชดมาเลยแล้วปิ้งชุกเลยเชียว เต้นคือกุ้งเต้นคือกุ้งสดเลยปีหน้าเราจะเต้นปีหน้าอยู่นี่ มาเบิ่งทางนี้นี่ช่อยทางนี้ตัดครึ่งเลยมันนี่ตัดครึ่งเลยปลากระบอกตัดครึ่ง มาเด้อมาแซ่บๆกันเด้อ แซ่บๆมันนี่เอาสดๆเลยในกลางทะเลแล้วนะมันนี่ไม่ได้บอกไก่ทางพุ้นก็ มาเด้อบ้านเกือบ1,000 กิโล ทางพุ้นก็น่าจะเป็นโหวังคือบ้าๆฮะ ประมาณ15 โลมื้อนี้ว่าบ่เฮ้ยประมาณ20เนาะ20กิโล